สวัสดีค่ะเช้าเป็ดกินนกกินบักหางเหยบ้านเฮาเอิ้นบักหางเหยหน้าร้อนที่นี่มาหางเหยนะไฟเร็วใช่ล่ะกลัวเขาไล่ตาม